กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการและผู้สัมผัสอาหารในเรื่องที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาสู่หน่วยงานราชการอย่างเช่นเราพบเศษอาหารเศษใบมีดหรือสิ่งที่ไม่เป็นประสงค์ในจานอาหารของท่านเราพบการแต่งกายที่ไม่ถูกสุขลักษณะเราพบควันปิ้งย่างในร้านอาหารของท่านอันนี้เป็นเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาสู่หน่วยงานราชการนะครับพระราชบัญญัติการสุขพ.ศ. 2535และที่แก้ไขเพิ่มเติมพรบการรักษาความสะอาดพรบอาหารพรบโรคติดต่อเรื่องของบุหรี่เรื่องแอลกอฮอล์เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคและการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในเรื่องกฎหมายนั้นนะครับจะมีคำจำกัดความที่ท่านต้องควรรู้นะครับอย่างเช่นคำว่าสถานที่จำหน่ายอาหารเวลาที่หน่วยงานหรือข้าราชการนั้นรู้ทำไมตรงนี้เขาเรียกว่าสถานที่จำหน่ายหรือเป็นร้านอาหารต้องมี3องค์ประกอบนี้นะครับ 1. ต้องเป็นอาคารสถานที่หรือบริเวณใดๆที่ไม่ใช่ที่หรือทางสาธารณะครับเป็นของส่วนราชการก็ได้นะครับหรือไม่ของเอกชนก็ได้ไม่เกี่ยวกับในตลาด 2. ต้องมีการปรุงประกอบอาหารจนสำเร็จและ 3. ต้องมีการจำหน่ายนะครับการจำหน่ายนั้นท่านจะทานที่ร้านก็ได้หรือนำไปทานที่อื่นก็ได้นะครับนี่คือว่าคำว่าสถานที่จำหน่ายอาหารอย่างเช่นอะไรครับศูนย์อาหารนะครับโรงอาหารนะครับร้านอาหารภัตตาคารหรือในโรงแรมก็ตามนะครับต่อไปคำว่าการจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะนะครับอย่างเช่นแผงลอยนะครับหาบเล่รถเล่หรือตอนนี้เราเรียกว่าฟู้ดทรัคนะครับฟู้ดทรัคนะครับ 3. เรื่องของผู้สัมผัสอาหารใครคือผู้สัมผัสอาหารนะครับและแก่คนเตรียมคนปรุงคนเสิร์ฟคนจำหน่ายรวมทั้งคนล้างและเก็บภาชนะอุปกรณ์พระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535ได้ให้อำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นประกอบด้วยใครบ้างครับกทม.เมืองพัทยาซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลถึงอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหน่วยงานเหล่านี้ที่ผมกล่าวนี้จะเป็นผู้ออกข้อบัญญัติในข้อกำหนดกฎหมายที่บังคับในแต่ละท้องถิ่นนะครับโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้นะครับจะไม่สามารถออกเกินกฎหมายที่กระทรวงทบวงกรมเป็นคนออกได้นะครับนี่เป็นข้อกำหนดเนาะนะครับในส่วนของข้อบัญญัติอย่างเช่นนะครับเวลาที่ข้อบัญญัติของเทศบาลหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับออกที่ตั้งนะครับการดูแลความสะอาดการปรุงประกอบนะแม้กระทั่งการพัฒนาอุปกรณ์นะครับในการป้องกันเหตุรำคาญต่างๆนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านต้องจำนะครับเช่นร้านท่านที่มีขนาดไม่เกิน200ตารางเมตรท่านต้องขออนุญาตกับท้องถิ่นนะครับเรียกว่าการออกสื่อรับรองการแจ้งนะครับแต่ถ้าร้านท่านนะครับเกิน200ตารางเมตรอันนี้ต้องไปขออนุญาตทั้ง2รูปแบบนั้นนะครับต้องมีค่าธรรมเนียมเป็นรายปีซึ่งแต่ละท้องถิ่นการเสียค่าธรรมเนียมนั้นก็จะไม่เท่ากันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญของผู้สัมผัสอาหารนะครับคือเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับในกฎหมายในกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหารได้บังคับไว้ว่านะครับท่านต้องตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง
นะอย่างน้อยปีละ1 ครั้งเพราะการตรวจสุขภาพนั้นดีต่อท่านและก็มีโรคบางโรคนะครับถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการและผู้บริหารแล้วเป็นแล้วเนี่ยนะครับต้องหยุดทำการรักษาให้หายใบอนุญาตของท่านนะครับใช้ได้เฉพาะในเขตท้องถิ่นนั้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่นท่านขออนุญาตในกทม.ท่านก็ไม่สามารถจะมาใช้กับเทศบาลนครนนทบุรีได้นะนะครับและใบอนุญาตนั้นนะครับมีอายุเพียง1 ปีเท่านั้นนะครับแล้วเวลาที่เจ้าที่ไปตรวจนั้นท่านต้องติดใบอนุญาตหรือหนังสือรับรองการแจ้งในที่เปิดเผยสามารถมองเห็นได้นะครับในส่วนของหนังสือรับรองการแจ้งนะครับเดี๋ยวผมบอกเนาะต้องติดแสดงให้เจ้าที่มองเห็นชัดเจนเวลาสูญหายต้องยื่นนะครับหรือติดต่อที่องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับภายใน15 วันนะครับการจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะท่านจำไว้ว่าเวลาที่ท่านไปจำหน่ายอาหารนะครับไปเป็นแผงลอยรถเล่หรือฟู้ดทรัคก็ตามนะครับจุดนั้นต้องเป็นจุดผ่อนผันที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นซึ่งร่วมกับเจ้าพนักงานจราจรนะครับเวลาขายนะครับต้องขออนุญาตนะครับแล้วพอเขาต้องระบุเรื่องของชนิดหรือเพศสินค้าหรือลักษณะการจำหน่ายการเล่ขายหรือการจำหน่ายประจำที่นะครับซึ่งการจำหน่ายเหล่านี้นะครับท่านไม่สามารถที่จะโอนไปให้คนอื่นขายได้เพราะว่าท่านเป็นผู้ขออนุญาตเท่านั้นนะครับในส่วนของการขออนุญาตถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดตามกฎหมายอย่างเช่นนะครับร้านอาหารของท่านเปิดแล้วโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับท่านจะมีโทษนะครับปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือมีโทษจำคุกด้วยนะครับหรือการจำหน่ายในสินค้าในที่หรือสาธารณะถ้าท่านไม่ได้ขออนุญาตก็มีโทษปรับ 10,000 บาทนะครับถ้าท่านผู้ประกอบการและผู้บริหารไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติที่เขากำหนดกฎกระทรวงหรือข้อบัญญัติขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับในการบังคับใช้ของท้องถิ่นนั้นเขาจะมีขั้นตอนการบังคับใช้นะครับเช่นถ้าเจ้าที่เจอท่านครั้งแรกเรื่องของการตักเตือนด้วยวาจาครั้งที่2ตักเตือนด้วยลายลักษณ์อักษรครั้งที่3สั่งให้ท่านพักการจำหน่ายอาหารก็ได้ขั้นตอนเหล่านี้ถูกกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535นะครับท่านบอกว่าท่านไม่ต้องกังวลเนาะเวลาที่เจ้าที่ท้องถิ่นออกไปพบว่าท่านทำผิดเขาไม่ท่านปรับท่านทันทีหรอกเนาะเขามีขบวนขั้นตอนในการดำเนินการกับท่านนะครับในเรื่องของแผงลอยหรือกิจการที่ต้องแจ้งนะครับคือต้องแจ้งไงครับแผงลอยของท่านที่มีขนาดที่น้อยกว่า200 ตารางเมตรใช่ไหมครับเราต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับพอแจ้งเสร็จแล้วก็มาเปิดกิจการได้เลยนะครับแล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นรายปีนะครับถ้าท่านไม่แจ้งก็จะมีทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับต่อไปในเรื่องของผู้สัมผัสอาหารอันนี้เกี่ยวกับท่านเนาะถ้าท่านนะครับไม่เข้ารับการอบรมผู้สัมผัสอาหารนะครับแล้วไปประกอบการเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะปรับไม่เกินหรือมีโทษจำด้วยนะครับเนาะสำหรับผู้สัมผัสอาหารนะครับในการจำหน่ายในที่สาธารณะนะครับก็มีข้อกำหนดว่าถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของข้อบัญญัติท้องถิ่นนั้นก็มีทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับเช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของพรบรักษาความสะอาดนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเรื่องความสะอาด
นะครับอยู่ดีนะครับท่านจะไปทิ้งขยะนะครับไปเทน้ำอะไรต่างๆลงที่สาธารณะไม่ได้นะเพราะว่าเขามีข้อกำหนดมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสะอาดนะครับโดยให้อำนาจเกี่ยวกับองค์กรท้องถิ่นนะครับเป็นผู้บังคับใช้นะครับเช่นการรักษาความสะอาดในที่หรือทางสาธารณะการดูแลความสะอาดในสวนสาธารณะนะครับการห้ามทิ้งในสถานที่ต่างๆอันนี้มีกฎหมายที่ควบคุมอยู่นั้นเวลาที่ท่านผู้ประกอบการและผู้สัมปทานอาหารนะครับจะทิ้งขยะนะครับในกฎหมายในกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่อาหารบังคับไว้เนาะไม่ใช่อยู่ดีนะครับเอาเศษอาหารนั้นไปทิ้งโครมในถังขยะเลยนะครับต้องมีการเรื่องการมีถุงใส่ถุงดำใส่ผูกมัดให้เรียบร้อยนะครับตามข้อบัญญัติของแต่ละท้องถิ่นอันนี้มีกฎหมายกำหนดไว้นะครับมีร้านอาหารหลายๆแห่งนะครับแล้วเรื่องของส้วมนะครับหรือสุขานะครับแต่ละร้านจะกำหนดอย่างไรจะมีจำนวนเท่าไหร่ของหญิงของชายเท่าไหร่นะครับบางคนก็ร้านเล็กร้านใหญ่จะต้องใช้ส้วมเท่าไหร่นะครับเรามีข้อกำหนดไว้ว่านะครับในข้อกำหนดนั้นนะครับจะกำหนดด้วยที่นั่งของลูกค้านะครับอย่างเช่นนะครับถ้าร้านท่านมีที่นั่งนะครับ20 ถึง 30 ที่นั่งนะครับต้องมีส้วม1ที่อ่างล้างมือ1ที่ปัสสาวะ1ที่อันนี้ใช้รวมก็ได้นะครับชายหญิงหรือร้านท่านนะครับมีที่นั่งบริการลูกค้า31 ถึง 50นะครับก็มีเพิ่มส้วม1ที่นะอ่างล้างมือ1ที่นะที่ปัสสาวะ1ที่นะอันนี้เป็นข้อกำหนดแล้วก็ร้านเล็กก็อย่างก็จะเป็นสเต็ปเรื่อยๆเลยอันนี้เป็นเรื่องส้วมพระราชบัญญัติอาหารพ.ศ. 2522นะครับในเรื่องนี้นะครับคำจำกัดความที่ท่านต้องจำนะครับเช่นอาหารคืออะไรนะอาหารคืออะไรนะครับต้องเป็นวัตถุที่สามารถนะครับกินดื่มอมเข้าสู่ร่างกายได้นะครับไม่เกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับแอลกอฮอล์นั้นเป็นอาหารหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ใช่อาหารเนาะนะครับวัตถุที่กินกันไปแล้วนะครับทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับในเรื่องของพรบอาหารนั้นนะครับจำง่ายๆเวลาที่ท่านผู้ประกอบการและผู้บริหารนะครับไปเลือกซื้อวัตถุดิบในการมาปรุงประกอบอาหารนะครับง่ายๆเราดูฉลากว่าจะเป็นขวดนะครับกล่องนะครับเป็นถุงดูฉลากเลยครับง่ายๆเลขระบบอาหารเราเรียกว่าเลขอย.นะ13 หลักเลข13 หลักนี้นะครับเป็นเลขที่มีรหัสแต่ละตัวถ้าท่านเจอเลข13 หลักต้อง1ต้อง2ต้อง3พึงเลยว่าไม่ใช่ของจริงแน่นอนนะครับเพราะเลขอย่างเช่นนะครับอย.ก็กำหนดว่าเลขตัวที่1คืออะไรเลขตัวที่2คืออะไรเขากำหนดไว้เลยนะครับดูเรื่องของสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุนะครับส่วนประกอบของอาหารมีอะไรบ้างนะครับและในเรื่องที่สำคัญอย่าลืมดูลักษณะของขวดของกล่อง
นะครับต้องเป็นสภาพเดิมและอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยู่ในขวดนั้นนะครับน้ำปลาน้ำส้มสีมันผิดแปลกไปจากเดิมหรือเปล่าฉลากอาหารมีความสำคัญนะครับท่านครับท่านจะรู้นะครับรายละเอียดต่างๆของสิ่งที่ท่านซื้อมานะครับท่านจะรู้ว่าขวดนั้นกล่องนั้นมีคุณค่าทางอาหารอะไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถฉลากอาหารนั้นสามารถตรวจสอบย้อนกลับเวลามีเรื่องต่างๆที่เกี่ยวทำให้อาหารไม่ปลอดภัยก็ได้พระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 แบ่งโรคติดต่อออกเป็น 4 ประเภทนะครับ 1. โรคติดต่อ 2. โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง 3. โรคติดต่ออันตราย และ 4. โรคระบาดนะครับ 4 ประเภทเหล่านี้เน้นย้ำท่านผู้ประกอบการและผู้ประกอบอาหารนะครับว่าเวลาที่ท่านเป็นโรคบางโรคที่สามารถติดต่อทางน้ำและอาหารเป็นสื่อเวลาที่ท่านปรุงประกอบนะครับอย่างเช่นโรคหิวาตากโรคไข้แลคสาดน้อยบิดไข้สุกใสหัดคางทูมวัณโรคระยะอันตรายโรคเลื้อนโรคผิวหนังที่น่ารังเกียจนะครับไวรัสตับอักเสบ A นะครับเน้นย้ำนะครับไวรัสตับอักเสบ A เพราะมีบางสถานที่บังคับไวรัสตับอักเสบ B ด้วยแต่เฉพาะพวกท่านนะครับท่านผู้ประกอบการและผู้บริหารบังคับเฉพาะไวรัสตับอักเสบ A เท่านั้นนะครับโรคไข้หวัดใหญ่นะครับอันนี้เป็นโรคที่ท่านพึงระวังไว้นะเวลาที่ท่านเป็นนะครับต้องทำการรักษาให้หายก่อนแล้วถึงจะปรุงประกอบอาหารหรือจำหน่ายอาหารให้กับผู้บริโภคได้นะครับ
พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560นะครับบังคับใช้ในที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะครับท่านจำได้ว่านะครับในบริเวณที่มีระบบปรับอากาศนะครับไม่สามารถให้ผู้ประกอบการหรือผู้บริโภคนะครับสูบบุหรี่ได้อันนี้ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะครับไม่สามารถจัดบริการได้เลยนะครับสองนะครับสำหรับร้านที่ไม่มีระบบปรับอากาศนะครับไม่มีระบบอากาศนะครับท่านสามารถจัดบริการนะครับสถานที่ให้กับผู้บริโภคสูบบุหรี่ได้แต่สถานที่นั้นนะครับต้องไม่เป็นสถานที่ที่จัดบริการอาหารและเครื่องดื่มต้องออกไปอยู่ในโซนที่ไกลๆเช่นโซนของร้านจอดรถโซนของเรื่องของจัดบริการหลังห้องสุขาที่ไม่เกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศนะครับสามารถจัดบริการได้นะครับพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551นะครับเน้นย้ำนะครับสถานที่ขายนะครับที่ห้ามขายเนาะนะครับวัดขายเป็นสถานที่ขายไม่ได้นะครับโรงพยาบาลไม่ได้สถานที่ราชการไม่ได้หอพักสถานที่ศึกษานะครับหรือแต่แม้กระทั่งสถานีบริการน้ำมันหรือปั๊มแก๊สนะครับท่านสังเกตไหมครับสถานที่เหล่านี้ไม่สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะครับสถานที่ขนส่งนะครับทางบกทางเรือก็ตามหรือทางรถไฟก็ตามนะครับสถานที่เหล่านี้ไม่สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะครับนอกจากสถานที่แล้วยังมีวันที่ห้ามขายคือวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาและวันออกพรรษาและอีกหนึ่งวันที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นก่อนวันเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาก่อนวันเลือกตั้งเนาะจนถึงวันเลือกตั้ง 18 นาฬิกาท่านก็ไม่สามารถที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นอกจากวันแล้วยังมีเวลาขายอีกนะครับเวลาขายนะครับขายได้เฉพาะช่วง 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาอันนี้คือเวลาขายนะครับต่อมาเรื่องของอายุนะครับอายุมีคนเข้าใจผิดว่าเวลาที่เราจะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นเป็นอายุ 18 ที่จริงไม่ใช่นะครับต้องไม่ต่ำกว่าอายุ 20 ปีห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้บุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะครับถ้าท่านไม่แน่ใจเนาะท่านผู้ประกอบการและผู้บริหารสามารถดูบัตรประชาชนเขาได้เนาะเพื่อความแน่ใจในส่วนของวิธีขายนะครับห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับลักษณะและประเภทอย่างนี้นะครับ1เรื่องการเครื่องอัตโนมัติเลขขายนี่ไม่ได้นะครับลดราคาไม่ได้นะครับหรือลดแลกแจกแถมไม่ได้และสิ่งที่เพิ่มมาหนึ่งคือการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางโซเชียลเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายที่เพิ่มเข้ามาในกฎหมายฉบับนี้นะครับ
พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. 2535 นะครับท่านผู้ประกอบการและผู้สัมผัสอาหารนะครับในเรื่องของเศษอาหารนะครับน้ำเสียที่แต่ละวันที่ท่านต้องมีการปรุงประกอบนะครับและสิ่งเหล่านี้ก็จะลงในที่สาธารณะนะครับทางกฎหมายนะครับที่ออกมานั้นนะครับบังคับนะครับในแต่ละสถานที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารภัตตาคารต่างๆนะครับโดยกำหนดนะครับประเภทภัตตาคารร้านอาหารนะครับประเภทกเขาดูพื้นที่ของท่านนะครับตั้งแต่ 2,500 ตารางเมตรขึ้นไปหรือประเภทขอนะครับ500 ตารางเมตรไปถึง 2,500 ตารางเมตรนะครับก็กำหนดเป็นกขอคงจต่อในส่วนของภัตตาคารร้านอาหารนั้นนะครับเราขอเน้นย้ำเรื่องของการทิ้งเศษอาหารนะครับต้องแยกใส่ถังขยะให้เรียบร้อยนะครับแล้วน้ำนั้นเวลาที่จะปล่อยสู่ที่สาธารณะนะต้องผ่านการบำบัดโดยบ่อดักไขมันซึ่งมีกฎหมายที่ควบคุมครองอยู่นะครับและในส่วนเวลาที่เกิดเรื่องร้องเรียนมาสู่สถานประกอบการของท่านนะครับท่านต้องเป็นผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายในการตรวจคุณภาพน้ำนะครับ